ตัวแรกอะไรครับช้างเหรอตัวต่อไปอะไรครับนะต่อหมุนอีกหน่อยลูกน่ะรับตัวอะไรครับรับเหรอยังไม่แน่นเลยลูกอีก2 ตัวแล้วตัวสุดท้ายเสร็จแล้วปรบมือ